เออวันวันนี้ไม่ว่างนะครับมานั่งตากแดดอยู่ครับใครว่างก็ไปตกปลากันนะครับแต่วันนี้ผมไม่ว่างครับผมมานั่งตากแดดอยู่ครับบรรยากาศครับ